ค่ะสำหรับหัวข้อถัดไปจะเป็นเรื่อง Insurance Regulatory Sandbox นะคะ Insurance Regulatory Sandbox คืออะไรมีประโยชน์อย่างไรค่ะ Insurance Regulatory Sandbox หรือ IRS ค่ะเป็นโครงการทดสอบนวัตกรรมโดยมีการให้บริการแก่ผู้บริโภคจริงภายใต้สภาพแวดล้อมและการให้บริการที่จำกัดซึ่งมีกรอบหลักเกณฑ์การกำกับดูแลที่พิจารณากำหนดหรือแก้ไขปรับปรุงให้ยืดหยุ่นตามความจำเป็นซึ่งเป็นการยกระดับการกำกับและส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสภาพแวดล้อมหรือ Ecosystem ที่เหมาะสมต่อการดำเนินธุรกิจประกันภัยในยุคดิจิทัลเพื่อให้บริษัทประกันภัยและประชาชนสามารถใช้ประโยชน์และเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยยังคงรักษาระดับความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่สามารถจัดการได้ความเป็นมาของ Insurance Regulatory Sandbox ของประเทศไทยและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องความเป็นมาของโครงการ Insurance Regulatory Sandbox ในประเทศไทยสำนักงานคปภ.มีความประสงค์ที่จะผลักดันให้เกิด Insurance Regulatory Sandbox เพื่อให้ภาคธุรกิจประกันภัยสามารถทดสอบนวัตกรรมโดยการให้บริการแก่ผู้บริโภคจริงภายในสภาพแวดล้อมและการให้บริการที่จำกัดภายใต้กรอบหลักเกณฑ์การกำกับดูแลที่มีการปรับปรุงให้ยืดหยุ่นตามความจำเป็นอีกทั้งเป็นการยกระดับการกำกับและส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสภาพแวดล้อมหรือ Ecosystem ที่เหมาะสมต่อการดำเนินธุรกิจประกันภัยในยุคดิจิทัลเพื่อให้บริษัทประกันภัยและประชาชนสามารถใช้ประโยชน์และเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยยังคงรักษาระดับความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่สามารถจัดการได้สำหรับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับโครงการ Insurance Regulatory Sandbox สำนักงานคปภ.ได้มีการออกประกาศสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเรื่องแนวทางการเข้าร่วมโครงการทดสอบนวัตกรรมที่นำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการให้บริการสำหรับธุรกิจประกันภัยหรือ Insurance Regulatory Sandbox ไปเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2560 และมีการปรับปรุงประกาศในวันที่ 27 ธันวาคม 2562 เพื่อยืดหยุ่นให้ InsurTech สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการโดยไม่ต้องสมัครร่วมกับบริษัทประกันภัยหรือนายหน้าประกันภัยได้และล่าสุดได้มีการยกระดับเป็นประกาศคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเรื่องแนวทางการเข้าร่วมโครงการทดสอบนวัตกรรมที่นำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการให้บริการสำหรับธุรกิจประกันภัยหรือ Insurance Regulatory Sandbox พ.ศ. 2564 ประกาศณวันที่ 25 มีนาคม 2564 เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการดำเนินการทั้งนี้ยังคงไว้ซึ่งระดับการจัดการความเสี่ยงและการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเหมาะสมและพอเหมาะและได้มีการออกประกาศสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการทดสอบนวัตกรรมที่นำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการให้บริการสำหรับธุรกิจประกันภัยพ.ศ. 2564 เพิ่มเติมเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2564ข้อเสนอแนะและข้อพึงระวังในการเสนอโครงการ Insurance Regulatory Sandbox บริษัทที่สนใจเข้าทดสอบในโครงการ Insurance Regulatory Sandbox ควรศึกษาประกาศที่เกี่ยวข้องกับโครงการให้ถี่ถ้วนซึ่งในประกาศจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติผู้สมัครเข้าร่วมโครงการลักษณะของโครงการที่สามารถเข้าทดสอบระยะเวลาการทดสอบมาตรการต่างๆและการปฏิบัติตามกฎหมายในระหว่างการทดสอบขั้นตอนการสมัครและกรอบระยะเวลาการพิจารณาการออกจากโครงการและการจัดส่งรายงานซึ่งรายละเอียดตามประกาศจะช่วยให้ผู้สมัครเข้าร่วมทดสอบสามารถเตรียมรายละเอียดใบสมัครและนำเสนอต่อคณะกรรมการได้อย่างครบถ้วนครอบคลุมประเด็นที่คณะกรรมการจะตั้งข้อสังเกตในขั้นตอนการนำเสนอโครงการทั้งนี้มีข้อพึงระวังสำหรับบริษัทประกันภัยในการเสนอโครงการเข้าร่วมทดสอบอาทิการกำหนดกรอบขอบเขตการทดสอบที่ชัดเจนเพื่อให้สามารถระบุผลลัพธ์ที่คาดหวังหรือวัตถุประสงค์ของโครงการได้ชัดเจนรวมไปถึงการจัดให้มีการศึกษาที่แสดงความเป็นไปได้ของนวัตกรรมที่จะนำมาทดสอบก่อนสมัครเข้าร่วมโครงการสำหรับโครงการ Product Innovation and Tailor-made Sandbox
ก็เป็นโครงการทดสอบนวัตกรรมทางด้านประกันภัยและผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สะท้อนความเสี่ยงเฉพาะรายเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ธุรกิจประกันภัยเนี่ยสามารถออกแบบและสร้างสรรค์นวัตกรรมทางด้านผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ๆที่แตกต่างในเรื่องของความคุ้มครองการเสนอขายการให้บริการและการกำหนดปัจจัยในการคำนวณเบี้ยประกันภัยเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการและความเสี่ยงภัยของผู้เอาประกันภัยยืดหยุ่นตามสภาพเศรษฐกิจและสังคมมากขึ้นอันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยให้สามารถทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ประกันภัยภายใต้สภาวะแวดล้อมหรือการให้บริการที่จำกัดและอยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานคปภ.เพื่อที่จะป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในวงกว้างมีการเก็บข้อมูลสถิติเกี่ยวกับการรับประกันภัยการจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนและข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์ประกันภัยรวมถึงอัตราเบี้ยประกันภัยให้สอดคล้องกับความต้องการและความเสี่ยงภัยที่แท้จริงต่อไปค่ะสำหรับความเป็นมาของ Product Innovation and Telemedicine Sandbox ของประเทศไทยนะคะปัจจุบันสภาพเศรษฐกิจและสังคมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจึงเป็นโอกาสและความท้าทายของธุรกิจประกันภัยที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ๆเพื่อให้ธุรกิจประกันภัยก้าวสู่อนาคตได้ทันกับสถานการณ์สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทุกระดับตอบสนองความต้องการของประชาชนที่หลากหลายตลอดจนพัฒนาการให้บริการลูกค้าที่ดียิ่งขึ้นแม้ว่าจะมีการดำเนินโครงการ Insurance Regulatory Sandbox อยู่แล้วแต่การออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ๆนั้นอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเสมอไปสำนักงานคปภ.ได้เล็งเห็นถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนเพื่อเป็นการกำกับดูแลให้ครอบคลุมทุกมิติจึงได้ออกแบบโครงการทดสอบ Product Innovation and Telemedicine Sandbox เพื่อเปิดโอกาสให้บริษัทประกันภัยสามารถเข้าร่วมทดสอบนวัตกรรมทางด้านประกันภัยและผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สะท้อนความเสี่ยงเฉพาะรายเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ธุรกิจประกันภัยสามารถออกแบบและสร้างสรรค์นวัตกรรมทางด้านผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ๆที่แตกต่างในเรื่องของความคุ้มครองการเสนอขายการให้บริการและการกำหนดปัจจัยในการคำนวณเบี้ยประกันภัยเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการและความเสี่ยงของผู้เอาประกันภัยยืดหยุ่นตามสภาพเศรษฐกิจและสังคมมากขึ้นอันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนสำหรับกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับโครงการ Product Innovation and Telemedicine Sandbox ของประเทศไทยนะคะได้มีการออกประกาศสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและแนวทางการเข้าร่วมโครงการทดสอบนวัตกรรมทางด้านประกันภัยและผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สะท้อนความเสี่ยงเฉพาะรายไปเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 โดยบริษัทประกันภัยค่ะที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถศึกษาหลักเกณฑ์วิธีการและแนวทางการเข้าร่วมโครงการทดสอบนวัตกรรมทางด้านประกันภัยและผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สะท้อนความเสี่ยงเฉพาะรายก่อนยื่นใบสมัครเข้าร่วมโครงการโดยให้บริษัทประกันภัยสามารถทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ประกันภัยภายใต้สภาวะแวดล้อมหรือการให้บริการที่จำกัดและอยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานคปภ.เพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในวงกว้างมีการเก็บข้อมูลสถิติเกี่ยวกับการรับประกันภัยการจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนเรื่องร้องเรียนและข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์ประกันภัยรวมถึงอัตราเบี้ยประกันภัยให้สอดคล้องกับความต้องการและความเสี่ยงภัยที่แท้จริงต่อไปจะเป็นตัวอย่างของโครงการ Product Regulatory Sandbox และที่ประสบความสำเร็จและ Product Innovation and Telemedicine Sandbox ที่อยู่ระหว่างการทดสอบนะคะตัวอย่างโครงการ Insurance Regulatory Sandbox ที่ประสบความสำเร็จและโครงการ Product Innovation and Telemedicine Sandbox ที่อยู่ระหว่างการทดสอบที่น่าสนใจ Insurance Regulatory Sandbox ข้อมูลตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงปี 2567 จำนวนโครงการที่ขอเข้าทดสอบมีบริษัทผู้มาขอนำเสนอโครงการทั้งสิ้นจำนวน 38 โครงการจำนวนโครงการที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 18 โครงการจำแนกเป็นอยู่ระหว่างการทดสอบ 2 โครงการมีผลการทดสอบประสบความสำเร็จ 6 โครงการมีผลการทดสอบไม่ประสบความสำเร็จ 10 โครงการโครงการ Product Innovation and Telemedicine Sandbox ข้อมูลตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงปี 2567 มีจำนวนโครงการที่ขอเข้าทดสอบรวมจำนวน 8 โครงการจำนวนโครงการที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 6 โครงการจำแนกเป็นอยู่ระหว่างการทดสอบ 3 โครงการผลการทดสอบประสบความสำเร็จ 1 โครงการผลการทดสอบไม่ประสบความสำเร็จ 2 โครงการ
กระบวนการสมัครเข้าร่วมโครงการผู้มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการสามารถตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นผ่านเว็บไซต์ cit.oic.or.th ก่อนได้บริษัทที่สนใจสามารถยื่นใบสมัครพร้อมเอกสารหลักฐานตามที่แนบท้ายการเข้าร่วมโครงการนี้ต่อสำนักงานคปภ.สำนักงานคปภ.จะพิจารณาลักษณะของโครงการดังกล่าวว่าเข้าข่ายเป็นการทดสอบในโครงการ Insurance Regulatory Sandbox หรือโครงการ Product Innovation and Telemedicine Sandbox ซึ่งการทดสอบในโครงการ IRS นั้นจำเป็นจะต้องมีการนำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะเข้าทดสอบด้วย ส่วนในการทดสอบ Telemed Sandbox นั้นจะเป็นการทดสอบผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่สะท้อนความเสี่ยงเฉพาะรายหรือเรียกว่า Telemed เป็นผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่ยังไม่มีข้อมูลสถิติหรือมีข้อมูลสถิติไม่เพียงพอที่จะนำมาใช้ในการกำหนดแบบข้อความหรืออัตราเบี้ยประกันภัยซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมีนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีในการเข้าร่วมทดสอบการต่อยอดสู่โครงการ Smart Sandbox หลังจากที่สำนักงานคปภ.ได้ดำเนินโครงการ Insurance Regulatory Sandbox และ Product Innovation and Telemedicine Sandbox แล้วมาเป็นระยะเวลาหนึ่งพบว่ามีบริษัทที่เข้าร่วมโครงการทดสอบดังกล่าวมีผลการทดสอบประสบความสำเร็จและนำผลิตภัณฑ์ประกันภัยออกจำหน่ายสู่ตลาดโดยทั่วไปจำนวนหนึ่งสำนักงานคปภ.จึงมีแนวคิดที่จะติดตามผลการดำเนินการในตลาดทั่วไปของนวัตกรรมดังกล่าวเหล่านั้นเพื่อนำผลการติดตามมาประกอบการพิจารณาปรับปรุงกระบวนการวัดความสำเร็จของโครงการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อให้โครงการ Sandbox ทั้ง Insurance Regulatory Sandbox และ Telemed Sandbox สามารถดึงดูดให้ภาคธุรกิจสมัครเข้าร่วมโครงการนวัตกรรมการทดสอบเพิ่มมากขึ้นและให้รูปแบบการทดสอบกรอบวิธีการประเมินโครงการมีความชัดเจนสามารถสะท้อนลักษณะหรือปัจจัยที่เป็นข้อกังวลของแต่ละโครงการรวมถึงกฎระเบียบที่จำเป็นที่ต้องให้หน่วยงานกำกับพิจารณาปรับปรุงต่อไปซึ่งโครงการ Smart Sandbox นี้มีการดำเนินการในปีพ.ศ. 2566 โดยมีการพัฒนาร่วมกับ CIT เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับบริษัทที่สนใจเข้าร่วมโครงการมากยิ่งขึ้นโดยมีการดำเนินการจัดทำคู่มือหรือแนวปฏิบัติการสมัครเข้าร่วมโครงการโดยใส่คู่มือการสมัครเข้าร่วมโครงการไว้ในหน้าเว็บไซต์สำหรับกรอกใบสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อความชัดเจนในแนวปฏิบัติและสำหรับโครงการที่ได้รับการผ่อนผันข้อกฎหมายกฎระเบียบหรือแนวปฏิบัติในระหว่างการทดสอบแต่ไม่มีข้อกฎหมายรองรับเพื่อสิ้นสุดการทดสอบจะจัดให้มีหมวดที่เกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์ในการประเมินความสำเร็จของโครงการไว้นั้นในคู่มือหรือแนวปฏิบัติการสมัครเข้าร่วมโครงการโดยกำหนดให้บริษัทที่เข้าทดสอบนำส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาปรับปรุงกฎระเบียบก่อนระยะเวลาสิ้นสุดโครงการเพื่อเตรียมดำเนินการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบหรือแนวปฏิบัติเพื่อรองรับการสิ้นสุดการทดสอบต่อไปสวัสดีค่ะวันนี้จะเป็นตัวแทนของสายกำกับผลิตภัณฑ์ประกันภัยนะคะจะมาเล่าเรื่องข้อมูลของการประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะด้วยนโยบายของภาครัฐที่สนับสนุนเรื่องการใช้พลังงานสะอาดนะคะอย่างเช่นเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยปัจจุบันเองเนี่ยประเทศไทยจึงได้มีการนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะคะและในระยะเริ่มแรกของการรับประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยก็จะมีการใช้กรมธรรม์ประกันภัยและพิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยของรถยนต์สันดาปซึ่งความคุ้มครองเนี่ยอาจจะไม่สอดคล้องกับความเสี่ยงภัยของรถยนต์ไฟฟ้านะคะเนื่องจากโครงสร้างที่แตกต่างจากรถยนต์สันดาปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรหรือว่าระบบไฟฟ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในส่วนของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า
ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่าสูงเกินกว่า 50% ของมูลค่ารถยนต์รวมถึงมีระบบปฏิบัติการหรือว่าซอฟต์แวร์เนี่ยที่เชื่อมโยงกับระบบการทำงานในส่วนต่างๆของรถดังนั้นนะคะสำนักงานคปภ.จึงได้จัดตั้งคณะทำงานเพื่อจัดทำแบบและข้อความแล้วก็พิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อให้มีเงื่อนไขความคุ้มครองที่สอดคล้องและเหมาะสมกับลักษณะของรถยนต์ไฟฟ้านะคะแล้วก็มีอัตราเบี้ยประกันภัยที่สะท้อนความเสี่ยงภัยที่แท้จริงโดยกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าจะมีความแตกต่างจากกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์สันดาปเดิมดังนี้นะคะข้อที่1เลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกำหนดรูปแบบกรมธรรม์ประกันภัยให้เป็นแบบระบุชื่อผู้ขับขี่เท่านั้นนะคะโดยกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นแบบระบุชื่อผู้ขับขี่เท่านั้นสำหรับการใช้แบบส่วนบุคคลนะคะเนื่องจากรูปแบบกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์สันดาปเดิมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบไม่ระบุชื่อผู้ขับขี่นะคะทำให้บริษัทไม่สามารถพิจารณาความเสี่ยงภัยของผู้ขับขี่รถยนต์ที่แท้จริงได้การกำหนดเบี้ยประกันภัยของบริษัทเนี่ยจึงไม่สามารถสะท้อนความเสี่ยงส่งผลให้ผู้เอาประกันภัยนะคะที่มีพฤติกรรมการขับขี่ที่ดีเนี่ยจะต้องมีการจ่ายเบี้ยประกันภัยใกล้เคียงกับผู้เอาประกันภัยที่มีพฤติกรรมการขับขี่ที่ไม่ดีนะคะสาเหตุเนื่องจากเงื่อนไขของสัญญาประกันภัยเนี่ยแล้วก็ตัวพิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยไม่สามารถติดตามพฤติกรรมการขับขี่ในอดีตนะคะมาใช้ในการกำหนดเบี้ยประกันภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นนะคะเราจึงมีการกำหนดให้กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องเป็นแบบระบุชื่อผู้ขับขี่เท่านั้นนะคะโดยได้กำหนดปัจจัยพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับขี่เนี่ยเป็นระดับความเสี่ยงเนี่ยอยู่ที่5ระดับซึ่งผู้ขับขี่ที่มีประวัติการเกิดอุบัติเหตุที่เป็นฝ่ายประมาทเนี่ยเราจะกำหนดให้มีระดับความเสี่ยงสูงสุดก็คือที่ 100% นะคะและสำหรับผู้ที่ไม่มีประวัติการเกิดอุบัติเหตุนะคะโดยความประมาทเนี่ยเราจะกำหนดให้มีระดับความเสี่ยงลดลงนะคะแล้วก็จะได้รับส่วนลดในการพิจารณาคำนวณอัตราเบี้ยประกันภัยต่อเนื่องสูงสุดถึง 40% นะคะซึ่งจะช่วยสะท้อนความเสี่ยงที่แท้จริงของผู้ขับขี่แต่ละรายนะคะแล้วก็การกำหนดปัจจัยพฤติกรรมการขับขี่ในกรมธรรม์ประกันภัยรถไฟฟ้าอันนี้นะคะก็จะมีส่วนส่งเสริมให้ผู้ขับขี่แต่ละรายเนี่ยมีความระมัดระวังในการใช้รถเพิ่มมากขึ้นนะคะเนื่องจากพฤติกรรมการขับขี่เนี่ยก็จะมีผลต่อเบี้ยประกันภัยซึ่งอาจมีส่วนช่วยให้อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยลดลงด้วยนะคะแล้วก็จะเกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมค่ะนอกจากนี้ตัวกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังคงมีการกำหนดเงื่อนไขการลดเบี้ยประกันภัยกรณีประวัติดีแล้วก็การเพิ่มเบี้ยประกันภัยกรณีประวัติไม่ดีไว้เช่นเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เอาประกันภัยจึงยังสามารถได้รับส่วนลดอื่นๆจากกรณีที่ไม่มีการเรียกร้องค่าสินใหม่ทดแทนได้สูงสุดอีกที่ 40% ด้วยนะคะถัดมานะคะความแตกต่างของรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์สันดาปนะคะก็คือเรื่องของการให้ความคุ้มครองแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะคะโดยกรมธรรม์ประกันภัยนี้เนี่ยจะกำหนดให้ความคุ้มครองแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยรวมอยู่กับตัวรถนะคะแต่ว่าเนื่องจากแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีมูลค่าค่อนข้างสูงหรือว่าเกินกว่า50%ของมูลค่ารถยนต์จึงต้องมีการกำหนดมูลค่าของค่าเสื่อมให้ชัดเจนนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ลดข้อร้องเรียนนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในปัจจุบันเองเนี่ยยังมีข้อมูลสถิติไม่มากพอดังนั้นนะคะจึงได้มีการกำหนดอัตราการชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนโดยเทียบเคียงกับมูลค่ารถยนต์สันดาปไปก่อนนะคะซึ่งกำหนดมูลค่าเสื่อมของรถยนต์ไฟฟ้าลดลงในอัตราเฉลี่ยปีละ 10% และก็กำหนดมูลค่าเสื่อมสูงสุดที่ 50% ในปีที่แบตเตอรี่มีอายุการใช้งานเกินกว่า 5 ปีขึ้นไปนะคะส่วนสำหรับนอกจากนี้เนี่ยตัวผลิตภัณฑ์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังได้มีการจัดทำเอกสารแนบท้ายขยายความคุ้มครองความเสียหายต่อแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะคะแบบชดใช้ของใหม่ทดแทนของเดิมหรือว่าแบบ replacement นะคะเพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ผู้เอาประกันภัยที่ต้องการให้บริษัทชดใช้ความเสียหายของแบตเตอรี่โดยการเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะคะโดยผู้เอาประกันภัยสามารถซื้อเอกสารแนบท้ายนี้ได้เมื่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่เกิน1 ปีขึ้นไปนะคะส่วนแตกต่างถัดมาจะเป็นเรื่องของการกำหนดให้ความคุ้มครองอุปกรณ์สำหรับชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าระบบปฏิบัติการนะคะโดยกรมธรรม์ประกันรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยได้มีการขยายความคุ้มครองเพิ่มเติมใน2 ส่วนนะคะดังนี้ส่วนแรกนะคะจะเป็นเรื่องของเอกสารแนบท้ายขยายความคุ้มครองเพิ่มเติมความเสียหายต่อเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคลสำหรับผู้เอาประกันภัยที่ได้เลือกซื้อความคุ้มครองต่อเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคลเนี่ยจะให้ความคุ้มครองกรณีที่เกิดอุบัติเหตุต่อเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าขณะที่กำลังมีการใช้งานเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะคะ
ส่วนที่ 2 จะเป็นในเรื่องของการให้ความคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากระบบปฏิบัติการหรือว่าซอฟต์แวร์ของรถนะคะในส่วนนี้ก็จะมีการกำหนดให้ความคุ้มครองกรณีระบบปฏิบัติการของรถมีการทำงานบกพร่องผิดพลาดทำให้รถเกิดอุบัติเหตุนะคะมีความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อบุคคลภายนอกหรือเกิดความเสียหายต่อตัวรถยนต์เนี่ยนะคะซึ่งความรับผิดชอบส่วนนี้เนี่ยโดยแท้จริงแล้วจะเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของผู้ผลิตนะคะหรือว่าเป็นผู้ที่กระทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงระบบปฏิบัติการแต่เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการให้ความคุ้มครองนะคะกรมธรรม์ประกันภัยนี้ก็จะมีการกำหนดเงื่อนไขให้บริษัทต้องให้ความคุ้มครองแก่ผู้เอาประกันภัยไปก่อนนะคะแต่บริษัทเองเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยเรียกคืนความเสียหายจากบริษัทผู้ผลิตรถยนต์หรือผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อไปได้นะคะสำหรับหัวข้อถัดไปนะคะจะเป็นในความแตกต่างของเรื่องการกำหนดพิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยแล้วก็ความคุ้มครองหลักในตัวกรมธรรม์รถยนต์ไฟฟ้านะคะสำหรับการกำหนดพิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยในปัจจุบันเบี้ยประกันภัยของรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉลี่ยนั้นจะสูงกว่าอัตราเบี้ยประกันภัยของรถยนต์สันดาปโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ10%ถึง 15%ซึ่งเป็นผลมาจากค่าแรงค่าอะไหล่ของรถยนต์ไฟฟ้านั้นสูงกว่ารถยนต์สันดาปโดยอะไหล่รถยนต์ไฟฟ้านั้นยังต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศรวมถึงความเชี่ยวชาญในการซ่อมแซมอะไหล่ให้กลับสู่สภาพเดิมของรถยนต์ไฟฟ้านั้นสูงกว่ารถยนต์สันดาปอย่างไรก็ตามในอนาคตหากมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นประกอบกับความสามารถที่จะผลิตและประกอบชิ้นส่วนอะไหล่ในประเทศอาจทำให้อัตราเบี้ยประกันภัยลดลงสำหรับการกำหนดใช้พิกัดอัตราเบี้ยประกันภัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านั้นปัจจัยในการคำนวณเบี้ยประกันภัยยังคงกำหนดใช้เช่นเดียวกับรถยนต์สันดาปแต่ได้กำหนดปัจจัยเพิ่มเติมในส่วนของปัจจัยพฤติกรรมของผู้ขับขี่เนื่องจากกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าฉบับนี้จะถูกกำหนดให้เป็นแบบระบุชื่อผู้ขับขี่เท่านั้นสำหรับการใช้ส่วนบุคคลโดยการกำหนดปัจจัยพฤติกรรมผู้ขับขี่ดังกล่าวจะกำหนดใช้ในลักษณะการให้ส่วนลดเพิ่มเติมตามระดับพฤติกรรมผู้ขับขี่ตั้งแต่ 0% ถึง 40% สำหรับผู้ขับขี่ที่มีพฤติกรรมการขับขี่ที่ดีหรือเป็นผู้ขับขี่ที่ไม่เกิดเหตุการณ์การขับขี่ที่เป็นฝ่ายผิดหรือเป็นฝ่ายประมาทโดยการกำหนดอัตราเบี้ยประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละครั้งจะต้องได้รับข้อมูลพฤติกรรมการขับขี่ที่ได้จากการประมวลผลจากฐานข้อมูลที่รวบรวมไว้เก็บไว้โดยสำนักงานคปภ.โดยในส่วนอื่นๆและความคุ้มครองหลักของรถยนต์ไฟฟ้าจะเหมือนกับรถยนต์สันดาปในปัจจุบันซึ่งประกอบด้วย3ความคุ้มครองหลักคือ 1. ความคุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอก 2. ความคุ้มครองรถยนต์สูญหายไฟไหม้ 3. ความคุ้มครองต่อความเสียหายต่อตัวรถยนต์ซึ่งแต่ละความคุ้มครองมีรายละเอียดการให้ความคุ้มครองดังนี้ความคุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอกแยกเป็น2ส่วนคือ 1. ความคุ้มครองความรับผิดต่อชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอกซึ่งให้ความคุ้มครองเฉพาะส่วนเกินวงเงินสูงสุดของการประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับโดยมีความคุ้มครองขั้นต่ำอยู่ที่ 500,000 บาทต่อคนและ10 ล้านบาทต่อครั้ง 2. ความรับผิดต่อทรัพย์สินต่อบุคคลภายนอกจะให้ความคุ้มครองโดยมีจำนวนเงินขั้นต่ำที่บริษัทต้องรับประกันภัย 200,000 บาทต่อครั้งโดยมีความคุ้มครองค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถยนต์กรณีนำรถยนต์เข้าซ่อมซึ่งกำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำในการเรียกร้องสำหรับรถยนต์3ประเภทดังนี้ 1. รถยนต์ส่วนบุคคลที่มีจำนวนที่นั่งไม่เกิน7คนวันละ500 บาท 2. รถยนต์รับจ้างสาธารณะที่มีจำนวนที่นั่งไม่เกิน7คนวันละ700 บาท 3. รถยนต์รับจ้างที่มีจำนวนที่นั่งเกิน7คนวันละ 1,000 บาทความคุ้มครองรถยนต์สูญหายไฟไหม้คุ้มครองกรณีรถยนต์สูญหายอันเกิดจากการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ยักยอกทรัพย์หรือเกิดความเสียหายต่อรถยนต์อันเกิดจากการกระทำความผิดหรือการพยายามกระทำความผิดแต่ไม่รวมถึงการสูญหายจากการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงและให้ความคุ้มครองรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายจากไฟไหม้ทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นการไหม้ที่เกิดขึ้นจากตัวรถเองหรือเป็นการไหม้ที่เป็นผลสืบเนื่องจากสาเหตุใดๆก็ตามความเสียหายต่อตัวรถยนต์คุ้มครองความเสียหายของรถยนต์รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องตกแต่งที่ติดประจำอยู่กับตัวรถยนต์มาตรฐานที่ติดตั้งมากับรถยนต์โดยโรงงานประกอบรถยนต์หรือศูนย์จำหน่ายรถยนต์และให้รวมถึงอุปกรณ์เครื่องตกแต่งที่ได้ทำเพิ่มขึ้นและผู้เอาประกันภัยได้แจ้งให้บริษัททราบด้วยแล้วแต่ไม่รวมถึงความเสียหายที่เกิดจากไฟไหม้โดยความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถยนต์
รวมถึงกรณีรถยนต์ได้รับความเสียหายจากไฟไหม้จะมีใน 2 ลักษณะคือ 1. กรณีรถยนต์เสียหายสิ้นเชิงบริษัทจะจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนเต็มจำนวนเงินเอาประกันภัยที่ระบุไว้ในตารางกรมธรรม์ประกันภัยโดยรถยนต์เสียหายสิ้นเชิงหมายถึงรถยนต์ได้รับความเสียหายจนไม่อาจซ่อมให้อยู่ในสภาพเดิมได้หรือเสียหายไม่น้อยกว่า70%ของมูลค่ารถยนต์ในขณะเกิดความเสียหาย 2. กรณีรถยนต์ได้รับความเสียหายแต่ไม่ถึงกับเสียหายสิ้นเชิงบริษัทและผู้เอาประกันภัยอาจตกลงกันให้มีการซ่อมหรือเปลี่ยนรถยนต์ซึ่งมีสภาพเดียวกันแทนได้หรือจะชดใช้เงินเพื่อทดแทนความเสียหายนั้นก็ได้อย่างไรก็ตามแม้ว่ากรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าจะกำหนดให้เป็นแบบระบุชื่อผู้ขับขี่แต่หากมีกรณีที่เกิดอุบัติเหตุและปรากฏว่าผู้ขับขี่ในขณะเกิดเหตุไม่ใช่ผู้ขับขี่ที่ระบุชื่อไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยบริษัทประกันภัยจะชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อบุคคลภายนอกรวมถึงความเสียหายต่อรถยนต์คันเอาประกันภัยแต่ผู้เอาประกันภัยจะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายส่วนแรกเองตามที่กำหนดไว้ในความคุ้มครองปัจจุบันสำนักงานคปภ.ได้ออกคำสั่งในทะเบียนกำหนดใช้เป็นผลิตภัณฑ์ประกันภัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าฉบับมาตรฐานเรียบร้อยแล้วซึ่งเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 และระหว่างนี้สำนักงานคปภ.จะมีการประมวลผลและประเมินมาตรการที่กำหนดใช้ภายใต้ผลิตภัณฑ์ประกันภัยนี้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการระบุชื่อผู้ขับขี่และการกำหนดปัจจัยพฤติกรรมผู้ขับขี่ในการคำนวณอัตราเบี้ยประกันภัยเพื่อให้เกิดผลจริงในทางปฏิบัติที่จะสามารถช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนได้จริงและจะมีการนำมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยสำหรับรถยนต์สันดาปด้วยสวัสดีค่ะดิฉันเป็นผู้แทนจากสายพัฒนามาตรฐานการกำกับในวันนี้จะมาบรรยายเรื่องแนวทางในการกำกับดูแลและส่งเสริมธุรกิจประกันภัยต่อค่ะในอันดับแรกอยากจะขอกล่าวถึงภาพรวมของธุรกิจประกันภัยของประเทศไทยก่อนค่ะปัจจุบันธุรกิจประกันชีวิตมีบริษัทประกันชีวิตทั้งหมด22บริษัทแบ่งเป็นบริษัทประกันชีวิต21บริษัทและ Professional Reinsurer 1 บริษัทคือไทยรีประกันชีวิตในปี 2023 ธุรกิจประกันชีวิตมีเบี้ยประกันภัยรวมทั้งหมด 633,203 ล้านบาทโดยพิจารณาข้อมูลย้อนหลัง 5 ปีพบว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องสำหรับเบี้ยประกันภัยต่อก็มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นกันโดยในปี 2023 มีเบี้ยประกันภัยต่อประมาณ 28,013 ล้านบาทสำหรับธุรกิจประกันวินาศภัยมีบริษัทประกันวินาศภัยทั้งหมด48บริษัทแบ่งเป็นบริษัทประกันวินาศภัย47บริษัทและ Professional Reinsurer 1 บริษัทคือบริษัทไทยรับประกันภัยต่อในปี 2023 ธุรกิจประกันวินาศภัยมีเบี้ยประกันภัยรวมทั้งหมดประมาณ 284,000 ล้านบาทโดยพิจารณาข้อมูลย้อนหลัง 5 ปีพบว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับธุรกิจประกันชีวิตสำหรับเบี้ยประกันภัยต่อก็มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นกันโดยในปี 2023 มีเบี้ยประกันภัยต่อ 89,342 ล้านบาทค่ะสำหรับประเทศไทยนอกจาก Professional Reinsurer แล้วบริษัทประกันภัยก็ยังสามารถทำประกันภัยต่อด้วยค่ะในตารางนี้จะแสดงให้เห็นถึงสัดส่วนการทำ Outward Reinsurance ไปยังบริษัทประกันภัยต่อต่างประเทศเมื่อพิจารณาในแง่ของการกระจุกตัวของบริษัทรับประกันภัยต่อต่างประเทศแล้วส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่อยู่ใน Risk Grade 3 และ 2 ซึ่ง Risk Grade เป็นการจัดอันดับตามหลักเกณฑ์การดำรงเงินกองทุนตามระดับความเสี่ยงหรือที่เราเรียกว่า RBC โดยพิจารณาจากเครดิตเรตติ้งของบริษัทจัดอันดับที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลยกตัวอย่างเช่นการจัดอันดับของ S&P Risk Grade 1 คือบริษัทที่มีเครดิตเรตติ้ง Triple A Risk Grade 2 คือบริษัทที่มีเครดิตเรตติ้งระหว่าง Double A Plus แล้วก็ Double A Minus Risk Grade 3 คือบริษัทที่มีเครดิตเรตติ้งระหว่าง A Plus และ A Minus และ Risk Grade 4 คือบริษัทที่มีเครดิตเรตติ้งระหว่าง Triple B Plus หรือ Triple B Minus ตามที่แสดงรายละเอียดในตารางค่ะสำหรับแผนภาพนี้จะแสดงให้เห็นถึงการกระจุกตัวของบริษัทรับประกันภัยต่อในต่างประเทศในแง่ของประเทศที่รับประกันภัย
ซึ่งพบว่าประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศอันดับหนึ่งที่บริษัทประกันภัยไทยมีการเอาประกันภัยต่อ โดยมีประเทศมาเลเซียเป็นประเทศอันดับ 2 ติดต่อกันใน 5 ปีที่ผ่านมา มีประเทศญี่ปุ่นและสหราชอาณาจักรติดอยู่ใน 5 อันดับแรกมาโดยตลอด และมีประเทศเบอร์มิวดาที่มีสัดส่วนการเอาประกันภัยต่อเพิ่มขึ้นใน 2 ปีล่าสุดค่ะ ถ้าหากเราพิจารณาบริษัทรับประกันภัยต่อในประเทศไทยพบว่าในปี 2023 ทั้งไทยรีประกันชีวิตและไทยรับประกันภัยต่อมีเบี้ยประกันภัยต่อรับสุทธิสูงกว่าปี 2022 ค่อนข้างสูงซึ่งแสดงให้เห็นว่าตลาดการประกันภัยต่อในประเทศไทยยังคงเติบโตไปในทิศทางเดียวกับธุรกิจประกันภัยไทยสำหรับแนวทางการกำกับดูแลการประกันภัยต่อของประเทศไทยมีพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงดังนี้ค่ะช่วงก่อนปี 2008 เป็นช่วงที่ยังไม่มีการนำ RBC มาใช้ในการกำกับดูแล การกำกับดูแลด้านประกันภัยต่อจึงเป็นเพียงให้บริษัทนำส่งสัญญาประกันภัยต่อและสถิติที่เกี่ยวกับการประกันภัยต่อเท่านั้น ปี 2012 เมื่อมีการนำ RBC มาใช้แล้วสำนักงานคปภ.ก็ให้บริษัทจัดทำรายงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารความเสี่ยงด้านการประกันภัยต่อเพิ่มขึ้นโดยให้บริษัทจัดทำกลยุทธ์การบริหารการประกันภัยต่อโดยสำนักงานคปภ.ได้ออกแนวปฏิบัติเพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำกลยุทธ์ดังกล่าวด้วยโดยในปีนี้ได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ให้บริษัทประกันภัยพิจารณาเอาประกันภัยต่อกับบริษัทรับประกันภัยต่อต่างประเทศโดยให้คำนึงถึงการจัดอันดับความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นด้วยสำหรับการนำส่งรายงานที่เกี่ยวข้องก็มีการปรับปรุงรูปแบบรายงานให้มีความละเอียดและสามารถนำมาวิเคราะห์ข้อมูลได้มากขึ้นค่ะในปี 2017 สำนักงานคปภ.ได้พัฒนาระบบสารสนเทศสำหรับการนำส่งรายงานการประกันภัยต่อเพื่ออำนวยความสะดวกให้บริษัทและสำนักงานยังสามารถเก็บฐานข้อมูลได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในปี 2018 ได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการกำกับดูแลอีกครั้งโดยยกเลิกการนำส่งกลยุทธ์การบริหารการประกันภัยต่อเป็นการนำส่งกรอบการบริหารการประกันภัยต่อซึ่งกรอบการบริหารการประกันภัยต่อจำเป็นต้องครอบคลุมถึงการจัดการความเสี่ยงด้านการประกันภัยต่อและการควบคุมภายในที่เกี่ยวข้องด้วยทั้งนี้มีการนำการประกันภัยต่อไปเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการตรวจสอบบริษัททั้ง Off-site Monitoring และ On-site Inspection ด้วยสำหรับในปีที่ผ่านมาได้มีการอนุญาตให้บริษัทสามารถนำสัญญาประกันภัยต่อทางการเงินและสัญญาประกันภัยต่อแบบจำกัดได้ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดเพื่อเปิดโอกาสให้บริษัทสามารถนำนวัตกรรมทางการเงินมาใช้ในการบริหารความเสี่ยงของบริษัทได้เพิ่มขึ้นค่ะในการกำกับดูแลด้านการประกันภัยต่อสำนักงานคปภ.ได้ศึกษาข้อมูลจากมาตรฐานการกำกับธุรกิจประกันภัยข้อ ICP 13 Reinsurance and Other Forms of Risk Transfer มาอ้างอิงในการกำหนดหลักเกณฑ์เพื่อให้การกำกับดูแลด้านการประกันภัยต่อเป็นไปตามมาตรฐานสากล ICP 13 ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 13.1 หน่วยงานกำกับควรกำหนดให้ผู้เอาประกันภัยต่อจะต้องมีแผนการประกันภัยต่อที่มีความเหมาะสมกับธุรกิจและเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การบริหารความเสี่ยงและการบริหารเงินทุน 13.2 หน่วยงานกำกับควรกำหนดให้ผู้เอาประกันภัยต่อมีการควบคุมภายในที่มีประสิทธิผลเพื่อควบคุมการใช้แผนการประกันภัยต่อ 13.3 หน่วยงานกำกับควรกำหนดให้ผู้เอาประกันภัยต่ออธิบายผลกระทบในเชิงเศรษฐศาสตร์ของการโอนความเสี่ยงอันเกิดจากสัญญาประกันภัยต่อของผู้เอาประกันภัยต่อ 13.4 การกำกับผู้เอาประกันภัยต่อที่มีการซื้อสัญญาประกันภัยต่อข้ามพรมแดนหน่วยงานกำกับควรจะต้องคำนึงถึงการกำกับดูแลของหน่วยงานกำกับประเทศนั้นๆด้วย 13.5 หน่วยงานกำกับควรกำหนดให้ผู้เอาประกันภัยต่อพิจารณาผลกระทบของแผนการประกันภัยต่อในการบริหารจัดการสภาพคล่องและ 13.6 กรณีที่มีการอนุญาตให้โอนความเสี่ยงไปยังตลาดทุนได้หน่วยงานกำกับต้องมีความเข้าใจและประเมินโครงสร้างและการดำเนินการของการจัดการการโอนความเสี่ยงและกำหนดประเด็นปัญหาที่คาดว่าจะเกิดขึ้นค่ะสำหรับในส่วนถัดไปจะเป็นการสรุปสาระสำคัญของการกำกับดูแลด้านการประกันภัยต่อของสำนักงานคปภ.ค่ะในหัวข้อแรกจะกล่าวถึงบทบาทและหน้าที่ของคณะกรรมการบริษัทผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จากแผนภาพจะเป็นแผนภาพ Three Line of Defense ซึ่งเป็นโมเดลที่ทาง IAA หรือสมาคมผู้ตรวจสอบภายในสากลได้พัฒนาขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับองค์กรต่างๆในการจัดโครงสร้างออกแบบกระบวนการและกำหนดความรับผิดชอบในองค์กรโดยยึดหลักการโดยแบ่งหน้าที่ในการกำกับดูแลและการบริหารจัดการระหว่างคณะกรรมการบริษัทและผู้บริหารออกจากกันอย่างชัดเจนเพื่อให้เป็นไปตามหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีและเกิดการถ่วงดุลอำนาจที่เหมาะสมภายในกิจการซึ่งจะเห็นได้ว่า First Line of Defense จะอยู่ภายใต้การดูแลของผู้บริหารระดับสูง Second Line of Defense จะอยู่ภายใต้การดูแลของผู้บริหารระดับสูงหรือคณะกรรมการบริษัทซึ่งก็จะแล้วแต่การจัดโครงสร้างของบริษัทแต่ Third Line of Defense จำเป็นต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคณะกรรมการบริษัทเนื่องจากเป็นส่วนงานที่ต้องการเป็นอิสระในการดำเนินงานซึ่งการกำกับดูแลการประกันภัยต่อก็ต้องการให้เกิดภาพแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะคณะกรรมการบริษัทมีบทบาทหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. กำหนดนโยบายและให้ความเห็นชอบกรอบการบริหารการประกันภัยต่อ 2. กำกับดูแลให้การจัดการทำประกันภัยต่อเป็นไปตามกรอบการบริหารการประกันภัยต่อของบริษัทและหลักเกณฑ์ข้อกำหนดของสำนักงานคปภ. 3. กำหนดให้มีการควบคุมภายในเพื่อควบคุมการนำกรอบการบริหารประกันภัยต่อไปปฏิบัติอย่างเหมาะสมในส่วนของผู้บริหารมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการประกันภัยต่อของบริษัทดังต่อไปนี้ 1. กำกับดูแลติดตามให้การดำเนินงานเกี่ยวกับการประกันภัยต่อให้เป็นไปตามกรอบการบริหารประกันภัยต่อที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการบริษัท 2. จัดให้มีกระบวนการปฏิบัติงานและคู่มือการปฏิบัติงานด้านการประกันภัยต่อให้เป็นไปตามกรอบการบริหารการประกันภัยต่อโดยเป็นในลักษณ์อักษร 3. พิจารณาผลการดำเนินงานของการประกันภัยต่ออย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกรอบการบริหารการประกันภัยต่อโดยเป็นส่วนหนึ่งของกรอบการบริหารความเสี่ยงของบริษัทและ 4. จัดให้มีการควบคุมภายในระบบการรายงานผลเพื่อติดตามประเมินผลเกี่ยวกับการประกันภัยต่อโดยเป็นส่วนหนึ่งของกรอบการบริหารความเสี่ยงของบริษัทนอกเหนือจากคณะกรรมการบริษัทและผู้บริหารที่เกี่ยวข้องแล้วบริษัทควรจะต้องจัดให้มีหน่วยงานหรือผู้รับผิดชอบดูแลกิจกรรมการประกันภัยต่อและควรต้องให้มีหน่วยงานตรวจสอบภายในของบริษัททำหน้าที่ติดตามและควบคุมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำประกันภัยต่อให้เป็นไปตามกรอบการบริหารประกันภัยต่อและหลักเกณฑ์ที่สำนักงานคปภ.กำหนดสำหรับในส่วนถัดไปเราจะมาพูดถึงกรอบการบริหารการประกันภัยต่อค่ะสำหรับหัวข้อที่ 2 กรอบการบริหารการประกันภัยต่อบริษัทจะต้องจัดทำกรอบการบริหารการประกันภัยต่อเป็นลายลักษณ์อักษรและต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการบริษัทโดยกรอบการบริหารการประกันภัยต่อให้ประกอบด้วย 1. โครงสร้างองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการประกันภัยต่อรวมถึงให้ระบุตำแหน่งและรายชื่อผู้บริหารและหน่วยงานหรือผู้รับผิดชอบด้านการประกันภัยต่อ 2. นโยบายการประกันภัยต่อโดยให้คำนึงถึงกรอบการบริหารความเสี่ยงและการบริหารเงินทุนของบริษัทรวมถึงระดับความเสี่ยงที่บริษัทต้องการรับความเสี่ยงไว้เองและส่วนที่โอนความเสี่ยงซึ่งสอดคล้องกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้และเป้าหมายเงินกองทุนของบริษัท 3. แนวทางในการบริหารจัดการความเสี่ยงและการควบคุมภายในที่เกี่ยวกับการประกันภัยต่อ 4. ผลการวิเคราะห์ภาพรวมผลการดำเนินงานการจัดทำสัญญาประกันภัยต่อตามสัญญาและการประกันภัยต่อเฉพาะรายในปีที่ผ่านมาพร้อมแสดงเหตุผลประกอบค่ะข้อ 5 นะคะสรุปการทำประกันภัยต่อตามสัญญาของปีปัจจุบันและผลการวิเคราะห์ความเหมาะสมที่สอดคล้องกับการดำเนินธุรกิจของบริษัทระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้และเป้าหมายเงินกองทุนของบริษัทพร้อมแสดงเหตุผลประกอบค่ะโดยบริษัทจะต้องมีการทบทวนกรอบบริหารการประกันภัยต่อเป็นประจำทุกปีและนำส่งกรอบการบริหารประกันภัยต่อนี้มายังสำนักงานคปภ.ทุกปีค่ะสำหรับหัวข้อที่ 3 นะคะการเอาประกันภัยต่อสำหรับบริษัทประกันชีวิตหลักเกณฑ์ในเรื่องนี้จะเป็นการกำหนดเฉพาะในส่วนของการประกันชีวิตเท่านั้นนะคะคือบริษัทประกันชีวิตสามารถเอาประกันภัยต่อได้ในกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ
1. นะคะเป็นการเอาประกันภัยต่อเฉพาะส่วนของความคุ้มครองหรือ protection ของผู้เอาประกันภัยต่อในแต่ละรายซึ่งส่วนของความคุ้มครองจะหมายถึง mortality risk และ mobility risk ค่ะ 2. นะคะเป็นกรณีกรมธรรม์ประกันภัยขาดอายุกรมธรรม์เป็นจำนวนมากหรือ mass lapse ตามจำนวนที่ได้ตกลงกันไว้ระหว่างบริษัทและผู้รับประกันภัยต่อค่ะสำหรับหัวข้อที่ 4 การประกันภัยต่อกับบริษัทรับประกันภัยต่อค่ะข้อ 1 นะคะการเอาประกันภัยต่อกับผู้รับประกันภัยต่อที่ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจตามกฎหมายว่าด้วยประกันวินาศภัยและประกันชีวิตนะคะให้เป็นไปตามกรอบการบริหารการประกันภัยต่อในสัดส่วนที่เหมาะสมซึ่งผู้รับประกันภัยต่อที่ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจตามกฎหมายว่าด้วยประกันวินาศภัยและประกันชีวิตก็คือบริษัทประกันวินาศภัยและบริษัทประกันชีวิตในประเทศไทยค่ะข้อ 2 นะคะการเอาประกันภัยต่อกับผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศกรณีสัญญาประกันภัยต่อตามสัญญาหรือ Treaty Reinsurance นะคะบริษัทพิจารณาอันดับความน่าเชื่อถือการเอาประกันภัยต่อได้ตามสัดส่วนที่กำหนดไว้ในตารางค่ะกรณีผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศมีอันดับความน่าเชื่อถือมากกว่า A ลบนะคะบริษัทสามารถเอาประกันภัยต่อได้ไม่จำกัดค่ะแต่หากผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศมีอันดับความน่าเชื่อถือน้อยกว่า A ลบนะคะบริษัทจะเอาประกันภัยต่อได้ไม่เกิน 50% ของการเอาประกันภัยต่อของผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศของสัญญาประกันภัยต่อตามสัญญาทั้งหมดค่ะข้อ 3 นะคะในกรณีที่ผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือมากกว่า1อันดับให้ใช้หลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะข้อ 1 ค่ะกรณีที่ผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ2อันดับที่แตกต่างกันให้ใช้อันดับความน่าเชื่อถือที่ต่ำกว่าค่ะข้อ 2 ค่ะกรณีที่ผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือมากกว่า2อันดับที่แตกต่างกันให้นำอันดับความน่าเชื่อถือสูงที่สุด2อันดับแรกมาเปรียบเทียบนะคะแล้วก็ให้ใช้อันดับความน่าเชื่อถือที่ต่ำกว่าค่ะข้อ 4 ค่ะในกรณีที่อันดับความน่าเชื่อถือของผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศปรับลดลงจนทำให้การเอาประกันภัยต่อไม่เป็นไปตามสัดส่วนที่กำหนดไว้ในข้างต้นนะคะให้บริษัทดำเนินการเปลี่ยนผู้รับประกันภัยต่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในโอกาสแรกที่กระทำได้ค่ะสำหรับหัวข้อที่ 5 นะคะการทำสัญญาประกันภัยต่อประเภทสัญญาประกันภัยต่อทางการเงินหรือ Financial Reinsurance หรือสัญญาประกันภัยต่อแบบจำกัดนะคะหรือ Finance Reinsurance ค่ะให้บริษัทสามารถทำประกันภัยต่อตามสัญญาและสัญญาประกันภัยต่อเฉพาะรายประเภทสัญญาประกันภัยต่อทางการเงินหรือสัญญาประกันภัยต่อแบบจำกัดได้ตามเงื่อนไขต่อไปนี้นะคะ 1. ต้องได้รับการแสดงความเห็นเกี่ยวกับความเหมาะสมของสัญญาประกันภัยต่อและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยและได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการบริษัท 2. ต้องทำการทดสอบการโอนความเสี่ยงด้านการประกันภัยอย่างมีนัยสำคัญโดยวิธีการที่เป็นที่ยอมรับตามมาตรฐานบัญชีและผ่านการรับรองโดยผู้สอบบัญชีที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ค่ะ 3. ต้องสามารถแสดงเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการแสดงความเห็นตามข้อ 1 ข้างต้นนะคะและผลการทดสอบการโอนความเสี่ยงด้านประกันภัยตามข้อ 2 ขั้นต้นนะคะต่อนายทะเบียนได้ตลอดเวลาเมื่อนายทะเบียนร้องขอค่ะสำหรับหัวข้อที่ 6 นะคะการควบคุมความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยต่อการทำประกันภัยต่ออาจก่อให้เกิดความเสี่ยงของบริษัทประกันภัยเพิ่มขึ้นนะคะจึงควรจัดให้มีการประเมินความเสี่ยงที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งให้มีการควบคุมความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อให้เป็นไปตามหลักการบริหารความเสี่ยงองค์รวมหรือว่า Enterprise Risk Management ค่ะความเสี่ยงแรกที่จะกล่าวถึงนะคะก็คือความเสี่ยงด้านเครดิตค่ะซึ่งก็คือความเสี่ยงจากการที่คู่สัญญาของบริษัทไม่สามารถปฏิบัติตามข้อตกลงหรือภาระผูกพันที่ระบุไว้ในสัญญาได้หรือจากการที่คู่สัญญาถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือนะคะซึ่งบริษัทควรจัดให้มีการควบคุมความเสี่ยงดังนี้ค่ะข้อแรกนะคะการคัดเลือกผู้รับประกันภัยต่อบริษัทต้องจัดทำหลักเกณฑ์การคัดเลือกผู้รับประกันภัยต่อโดยควรคำนึงถึงอันดับความน่าเชื่อถือขั้นต่ำที่บริษัทยอมรับได้การกำกับดูแลของหน่วยงานกำกับดูแลผู้รับประกันภัยต่อนะคะฐานะความมั่นคงความรู้ความเชี่ยวชาญระยะเวลาการจ่ายเงินการให้บริการอื่นๆนะคะแล้วก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในประกาศนี้ค่ะข้อ 2 นะคะการลดความเสี่ยงด้านเครดิตนะคะบริษัทควรมีเครื่องมือเพื่อลดความเสี่ยงด้านเครดิตอาทิเช่นนะคะ
การกำหนดให้มีการวางหลักทรัพย์ประกันของบริษัทประกันภัยต่อ หรือเงินถือไว้จากการประกันภัยต่อนะคะการกำหนดหลักเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกสัญญากับผู้รับประกันภัยต่อในกรณีที่ผู้รับประกันภัยต่อถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือค่ะข้อ 3 นะคะการติดตามความมั่นคงและความเหมาะสมของผู้รับประกันภัยต่อบริษัทต้องจัดให้มีกระบวนการในการติดตามอันดับความน่าเชื่อถือฐานะการเงินความเพียงพอของเงินกองทุนของผู้รับประกันภัยต่อและความสามารถในการปฏิบัติตามภาระผูกพันให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้นะคะข้อที่ 4 นะคะการรับและการจ่ายเงินจากการประกันภัยต่อบริษัทต้องกำหนดหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการรับและการจ่ายเงินจากการประกันภัยต่อการรายงานเงินค้างรับและเงินค้างจ่ายจากผู้รับประกันภัยต่อการเรียกเก็บค่าสินไหมทดแทนจากการเอาประกันภัยต่อค่ะทั้งนี้นะคะบริษัทจะต้องปฏิบัติตามประกาศว่าด้วยการรับเงินจ่ายเงินการตรวจสอบและควบคุมภายในเป็นอย่างน้อยค่ะสำหรับข้อ 5 นะคะการคัดเลือกในหน้าประกันภัยต่อบริษัทต้องจัดทำหลักเกณฑ์การคัดเลือกในหน้าประกันภัยต่อโดยคนคำนึงถึงประสบการณ์การกำกับดูแลของหน่วยงานที่กำกับดูแลในหน้าประกันภัยต่อความเชี่ยวชาญและการให้บริการเป็นต้นค่ะข้อ 6 นะคะการรับและจ่ายเงินของนายหน้าประกันภัยต่อบริษัทต้องจัดทำกระบวนการติดตามควบคุมและตรวจสอบการรับและจ่ายเงินของนายหน้าประกันภัยต่อหรืออื่นๆที่บริษัทมอบหมายให้กระทำแทนนะคะถ้ามีการใช้บริการทั้งนี้บริษัทจะต้องปฏิบัติตามประกาศว่าด้วยการรับเงินการจ่ายเงินการตรวจสอบและควบคุมภายในเป็นอย่างน้อยค่ะความเสี่ยงที่2นะคะก็คือความเสี่ยงด้านการกระจุกตัวซึ่งหมายถึงความเสี่ยงจากการเอาประกันภัยต่อกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งมากเกินไปนะคะซึ่งบริษัทควรจัดให้มีการควบคุมความเสี่ยงดังนี้ค่ะข้อแรกนะคะระดับการกระจุกตัวของผู้รับประกันภัยต่อรายใดรายหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งบริษัทต้องจัดให้มีการทำประกันภัยต่อโดยยึดหลักให้มีการกระจายความเสี่ยงและคำนึงถึงความเสี่ยงที่มีต่อผู้รับประกันภัยต่อรายใดรายหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทั้งนี้ต้องไม่เกินหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในประกาศนี้หรือประกาศอื่นที่เกี่ยวข้องค่ะข้อ 2 นะคะเป็นเรื่องของระดับความเสี่ยงภัยสะสมบริษัทต้องจัดให้มีการจัดการให้ระดับการรับความเสี่ยงภัยไว้เองต่อเหตุการณ์หรือ maximum event retention นะคะเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดเอาไว้ในกรอบการบริหารการประกันภัยต่อและในกรณีที่มีความแตกต่างจากที่กำหนดไว้นะคะจะต้องจัดให้มีกระบวนการแก้ไขเพื่อให้กลับสู่ขีดจำกัดเดิมเร็วที่สุดค่ะความเสี่ยงที่3นะคะก็คือความเสี่ยงด้านปฏิบัติการค่ะซึ่งหมายถึงความเสี่ยงจากความไม่เพียงพอหรือความล้มเหลวจากระบบการดำเนินงานภายในองค์กรนะคะบุคลากรระเบียบปฏิบัติหรือการบริหารงานที่ก่อให้เกิดความเสียหายทางการเงินนะคะซึ่งบริษัทเนี่ยจะต้องมีการจัดการให้มีการควบคุมความเสี่ยงดังนี้ค่ะข้อแรกนะคะการทำเอกสารสัญญาประกันภัยต่อบริษัทต้องจัดทำเอกสารสัญญาประกันภัยต่อให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ภายในระยะเวลาที่เหมาะสมโดยต้องมั่นใจว่าข้อกำหนดเงื่อนไขความคุ้มครองของสัญญาประกันภัยต่อเนี่ยมีความชัดเจนครบถ้วนเป็นไปตามเจตนารมณ์ของบริษัทในการทำประกันภัยต่อและจัดให้มีกระบวนการควบคุมและติดตามการจัดทำสัญญาประกันภัยต่อค่ะทั้งนี้บริษัทต้องจัดให้มีหลักฐานใดๆเพื่อยืนยันการตกลงรับประกันภัยต่อจากผู้รับประกันภัยต่อหรือสลิปการประกันภัยต่อนะคะก่อนวันที่สัญญาประกันภัยต่อนั้นจะมีผลบังคับใช้ค่ะข้อ 2 ค่ะการจัดทำสัญญาประกันภัยต่อเฉพาะรายบริษัทต้องกำหนดหลักเกณฑ์การจัดทำสัญญาประกันภัยต่อเฉพาะรายและกำหนดผู้มีอำนาจอนุมัติรวมถึงจัดให้มีกระบวนการติดตามและยืนยันการทำประกันภัยต่อเฉพาะรายค่ะกรณีที่บริษัทมีความเสี่ยงที่ต้องมีการทำประกันภัยต่อเฉพาะรายนะคะให้บริษัทจัดหาการเอาประกันภัยต่อเฉพาะรายให้แล้วเสร็จก่อนที่จะมีการรับความเสี่ยงนั้นๆค่ะข้อ 3 นะคะการจัดเก็บข้อมูลและการจัดทำรายงานธุรกรรมการประกันภัยต่อและนายหน้าประกันภัยต่อบริษัทจะต้องจัดเก็บข้อมูลและจัดทำรายงานธุรกรรมการประกันภัยต่อและต้องสามารถแสดงรายละเอียดของเจ้าหนี้และลูกหนี้จากการประกันภัยต่อได้ค่ะความเสี่ยงที่4นะคะก็คือความเสี่ยงด้านสภาพคล่องค่ะหมายถึงความเสี่ยงที่เกิดจากการไม่สามารถชำระหนี้สินและภาระ
ผูกพันเมื่อถึงกำหนด ซึ่งบริษัทควรจัดให้มีการควบคุมความเสี่ยงดังนี้นะคะ บริษัทต้องจัดให้มีกระบวนการและวิธีการรวมถึงการติดตามและเร่งรัดการเรียกคืนค่าสินไหมทดแทนให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในสัญญาประกันภัยต่อ โดยเฉพาะกรณีเหตุการณ์ความเสียหายขนาดใหญ่ค่ะ ทั้งนี้ในสัญญาประกันภัยต่อควรกำหนดให้มีเงื่อนไขเกี่ยวกับค่าสินไหมทดแทนเรียกคืนทันทีหรือ cash call นะคะ หลักประกันหรือ collateral แล้วก็เงินที่วางไว้จากการประกันภัยต่อค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ บริษัทควรจัดทำแผนการบริหารความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง เพื่อรองรับเหตุการณ์ความเสียหายขนาดใหญ่ หรือการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งประกอบด้วยการจัดหาเงินทุน การจัดการกระแสเงินสดระยะสั้น การเร่งรัดการคืน ค่าสินไหมทดแทนจากการประกันภัยต่อ และหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นจะต้องปฏิบัติตามแผนอย่างเคร่งครัดค่ะ สำหรับหัวข้อที่ 7 นะคะจะเป็นเรื่องข้อมูลด้านการประกันภัยต่อ สำนักงานคปภ.ไม่เพียงแต่กำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการกำกับดูแลนะคะ ก็ยังกำหนดให้บริษัทส่งรายงานข้อมูลสถิติที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยต่อค่ะ เช่น สรุปรายละเอียดสัญญาประกันภัยต่อเบี้ยประกันภัยต่อผู้รับประกันภัยต่อเป็นรายไตรมาสและรายปีผ่านระบบสารสนเทศของสำนักงานเองนะคะ นอกจากนี้บริษัทยังจะต้องจัดเตรียมสำเนาสัญญาประกันภัยต่อรวมถึงส่วนที่แก้ไขเพิ่มเติมหรือข้อตกลงเพิ่มเติมไว้ที่บริษัทนะคะและสามารถส่งให้ได้เมื่อนายทะเบียนร้องขอค่ะสำหรับหัวข้อที่ 8 นะคะหลักเกณฑ์อื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่บริษัทต้องปฏิบัติตามแล้วสำนักงานคปภ.อาจกำหนดให้บริษัทจัดทำการทดสอบภาวะวิกฤตเพื่อประเมินประสิทธิภาพของการประกันภัยต่อตามสัญญาและการประกันภัยต่อเฉพาะรายหรืออาจกำหนดแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการประกันภัยต่อเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่สำนักงานกำหนดค่ะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับแนวทางการส่งเสริมและการพัฒนาประกันภัยต่อที่ผ่านมาสำนักงานคปภ.ได้ดำเนินโครงการศึกษาแนวทางการส่งเสริมและพัฒนาการประกันภัยต่อในหลาย ๆ เรื่องนะคะอาทิการศึกษาโอกาสศักยภาพและแนวทางการกำกับดูแลอุตสาหกรรมประกันภัยต่อสำหรับประกันวินาศภัยในประเทศไทยค่ะการศึกษาการเพิ่มศักยภาพการประกันภัยภายในประเทศการศึกษาเรื่องการสร้างแบบจำลองการประเมินความเสี่ยงของมหันตภัยเฉพาะด้านอุทกภัยต่อธุรกิจประกันวินาศภัยในประเทศไทยค่ะและการศึกษาและจัดทำแนวปฏิบัติเรื่องการประกันภัยต่อทางการเงินและการประกันภัยต่อแบบจำกัดค่ะปัจจุบันสำนักงานคปภ.ยังคงทำการศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะคะในการหาแนวทางในการพัฒนาประกันภัยต่อของธุรกิจประกันภัยไทยเพื่อให้ธุรกิจประกันภัยสามารถใช้ประกันภัยต่อเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ